สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับลองจินตนาการถึงหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเมย์ผู้เคยผ่านชีวิตที่เต็มไปด้วยความผิดหวังเมย์เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเธอมักโทษตัวเองสำหรับทุกความล้มเหลวไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆและปล่อยให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายจิตใจเพียงเพราะเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอวันหนึ่งหลังจากเจอเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเมย์ได้ยินใครบางคนพูดประโยคหนึ่งกับเธอว่ายิ่งรักตัวเองยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตอนแรกเธอสงสัยเหลือเกินประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่การรักตัวเองจะเปลี่ยนชีวิตเธอได้อย่างไรแต่ลึกๆแล้วเมย์ก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างในคำพูดนี้คำพูดที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังราวกับเป็นกุญแจไขปริศนาชีวิตที่เธอตามหามานานไม่ใช่แค่เมย์เท่านั้นที่เคยตั้งคำถามกับประโยคนี้หลายคนอาจเคยสงสัยว่าการรักตัวเองเกี่ยวอะไรกับการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราประโยคนี้เป็นเพียงคำพูดปลอบใจที่ฟังดูดีหรือแท้จริงแล้วมันมีความหมายลึกซึ้งและทรงอิทธิพลต่อชีวิตของเราจริงๆทำไมเมื่อเรารักตัวเองมากขึ้นเราถึงดูเหมือนโชคดีขึ้นมีความสุขขึ้นและมีสิ่งดีๆเข้ามาหาไม่ขาดสายคำถามเหล่านี้น่าสนใจและท้าทายให้เราหาคำตอบอย่างยิ่งบทความนี้จะพาคุณดำดิ่งลงไปสำรวจความหมายที่แท้จริงของประโยคยิ่งรักตัวเองยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราจะมาไขความลับทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพลังของการรักตนเองผสานกับแนวคิดการพัฒนาตนเองและมุมมองกฎแรงดึงดูดหรือที่เรียกกันว่า Law of Attraction ที่หลายคนกล่าวถึงพร้อมทั้งยกตัวอย่างสถานการณ์จริงประกอบเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนและเข้าถึงความรู้สึกตามไปด้วยทีนี้มาเริ่มต้นกันด้วยการทำความเข้าใจว่าการรักตัวเองนั้นแท้จริงหมายถึงอะไรและเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนหนึ่งกำลังรักตัวเองอยู่ความหมายของการรักตัวเองการรักตัวเองหมายถึงการเห็นคุณค่าในการยอมรับในตัวตนของเราทั้งข้อดีและข้อเสียและปรารถนาดีต่อตัวเองไม่ต่างจากที่เราปรารถนาดีต่อคนที่เรารักการรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเราหลงตัวเองหรือเห็นแก่ตัวจนไม่สนใจผู้อื่นแต่มันคือความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีกับตัวเองเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไขที่เรามอบให้หัวใจของเราเองลองนึกภาพเวลาที่คุณรักใครสักคนไม่ว่าจะเป็นคนรักญาติหรือโลกของคุณเองคุณมักอยากให้คนที่คุณรักมีความสุขคุณพร้อมจะให้อภัยเมื่อเขาทำผิดคุณอยากดูแลเขาให้ดีและอยากเห็นเขาเติบโตเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นไปการรักตัวเองก็ไม่ต่างกันเพียงแต่ผู้รับความรักนั้นคือตัวเราเองนั้นหมายถึงการที่เราปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขมองตัวเองในแง่บวกให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาดดูแลตัวเองทั้งกายและใจและส่งเสริมให้ตัวเราพัฒนาขึ้นในทุกวันการรักตัวเองเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับแนวคิดเรื่องความนับถือตนเองหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองในทางจิตวิทยาถ้าเรามีการเห็นคุณค่าในตัวเองในระดับสูงเราจะรับรู้ว่าตนเองมีคุณค่ากล้าคิดกล้าทำสิ่งต่างๆและมั่นใจว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้เราจะรู้สึกดีกับตัวเองมีความภูมิใจในสิ่งที่เป็นและสิ่งที่ทำโดยภาพรวมแล้วคนที่รักตัวเองหรือมีความเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเองมักจะมีความสุขและใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทางตรงกันข้ามหากเรามองว่าตัวเองไร้ค่าไม่ดีพอคนที่มีความรู้สึกแบบนี้ก็มักจะเกิดความเครียดความหดหู่ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ขาดแรงจูงใจและชีวิตก็มักจะไม่ก้าวหน้าเพราะเราเหมือนกับฉุดรั้งตัวเองไว้ตั้งแต่แรกเริ่มการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวประเด็นนี้สำคัญมากหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการรักตัวเองคือการสนใจแต่ตัวเองไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นหรือการทำตัวหลงตัวเองโอ้อวดผู้อื่นค
ความจริงแล้วการรักตัวเองที่แท้จริงไม่มีความจำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครหรือประกาศว่าตัวเองเหนือกว่าใครแต่เป็นการเคารพตัวเองและเคารพผู้อื่นไปพร้อมกันเรารู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องลดทอนคุณค่าของคนอื่นเราสามารถให้ความรักกับตัวเองได้โดยไม่ทำร้ายหรือละเลยผู้อื่นในทางตรงกันข้ามคนที่รักตัวเองจริงๆจะเข้าใจวิธีรักคนอื่นอย่างถูกต้องด้วยซ้ำเพราะเมื่อหัวใจเราเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจต่อตนเองเราก็มีเหลือเฟือที่จะแบ่งปันความรักและความเข้าใจนั้นให้กับคนรอบข้างการรักตัวเองไม่ใช่การสร้างกำแพงปิดกั้นโลกภายนอกหลายคนอาจนึกภาพว่าการรักตัวเองคือการปกป้องตัวเองสุดฤทธิ์ไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายเราได้อีกแน่นอนว่าการปกป้องตัวเองในทางที่ดีเช่นการไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบหรือทำร้ายย่อมเป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเองแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่คนเดียวบนหอคอยงาช้างแล้วตัดขาดจากคนอื่นหรือประสบการณ์ใหม่ๆไปเสียหมดการรักตัวเองแท้จริงคือการที่เรามั่นคงในตัวเองมากพอที่จะเปิดใจสู่โลกภายนอกอย่างมีความเข้าใจและไม่หวาดกลัวเรารู้ว่าถ้าเจอความผิดหวังหรือความเจ็บปวดเราก็ยังมีตัวเราเองคอยปลอบโยนและให้กำลังใจดังนั้นเราจึงกล้าใช้ชีวิตกล้ารักกล้าผูกมิตรกับผู้อื่นโดยไม่หวาดระแวงจนเกินไปเราเปิดรับโลกแต่ก็รู้วิธีดูแลหัวใจตัวเองกล่าวโดยสรุปการรักตัวเองคือการยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเราเป็นรู้ว่าเราก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ย่อมมีทั้งส่วนที่ดีและไม่ดีมีข้อบกพร่องผิดพลาดได้เราไม่ด่าว่าหรือเกลียดชังตัวเองเพียงเพราะเราไม่ได้สมบูรณ์แบบเราเลือกที่จะเป็นมิตรกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองในยามทุกข์ใจเห็นคุณค่าในความเป็นตัวเราและตั้งใจพัฒนาตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยความรักเช่นเดียวกับที่คุณเป็นพ่อแม่รักลูกและอยากเห็นลูกเติบโตเราก็อยากเห็นตัวเราพัฒนาเติบโตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ได้กดดันตัวเองจากความเกลียดชังแต่ขับเคลื่อนตัวเองด้วยความปรารถนาดีที่อยากให้ตนเองมีชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้การแสดงออกและวิถีชีวิตของคนที่รักตัวเองเมื่อเข้าใจความหมายของการรักตัวเองแล้วคำถามถัดมาคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนหนึ่งรักตัวเองอยู่หรือไม่หรือเราจะสำรวจตัวเองได้อย่างไรว่าตอนนี้เรารักตัวเองมากน้อยแค่ไหนคำตอบนั้นสามารถพิจารณาได้จากทั้งทัศนคติความคิดและพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองวิธีคิดและทัศนคติของการรักตัวเองยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองคนที่รักตัวเองจะเข้าใจดีว่าไม่มีใครบนโลกสมบูรณ์แบบเราเองก็เช่นกันเราจึงไม่ควรที่จะเอาแต่โทษตัวเองเวลาทำผิดพลาดแต่เลือกที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นเรารู้ว่าความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่มีค่าและเรายังสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้เสมอแนวคิดนี้ทำให้เราไม่จมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดหรือความละอายใจนานเกินไปแต่สามารถให้อภัยตัวเองและก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเห็นคุณค่าในตัวเองโดยไม่เปรียบเทียบคนที่รักตัวเองจะไม่หมกมุ่นกับการเอาตัวเองไปเทียบกับผู้อื่นเราเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเองมีเอกลักษณ์และคุณค่าของตัวเองการเปรียบเทียบมีแต่จะทำให้ทุกข์ใจและบั่นทอนตัวเองหากเรามัวมองว่าคนอื่นดีกว่าเราหรือแย่กว่าเราจะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยแต่หากเรารักตัวเองเราจะโฟกัสที่การเดินบนเส้นทางของเราเองมุ่งทำสิ่งที่เรารู้สึกมีคุณค่าและเหมาะกับเราโดยไม่ต้องแข่งขันหรือเอาชนะใครการเห็นคุณค่าตัวเองหมายถึงการรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเราคิดกับตัวเองด้วยถ้อยคำด้านบวกเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่มากที่สุดอาจไม่ใช่คนอื่นแต่คือเสียงในหัวเราเองที่กล่าวโทษหรือดูถูกตัวเราคนที่รักตัวเองจะระมัดระวังการพูดคุยกับตัวเองเราจะพยายามไม่ใช้คำรุนแรงกับตัวเองไม่ด่าทอตัวเองว่าโง่ขี้แพ้หรือไม่เอาไหนแม้ในใจจะผิดหวังกับตัวเองเพียงใดก็ตามเราจะพยายามเปลี่ยนคำเหล่านั้นเป็นคำที่สร้างสรรค์และเมตตากับตัวเองมากขึ้นเช่นไม่เป็นไรนะคนเราผิดพลาดกันได้หรือคราวหน้าฉันจะทำให้ดียิ่งขึ้น
การพูดกับตัวเองในเชิงบวกเช่นนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าตัวเองดีเลิศไร้ที่ติแต่เป็นการไม่ซ้ำเติมตัวเองในยามที่เราล้มเราเลือกที่จะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเองแทนที่จะเป็นศัตรูที่คอยซ้ำเติมตัวเองมั่นใจในคุณค่าและความสามารถของตัวเองคนที่รักตัวเองจะมีความเชื่อมั่นว่าฉันมีคุณค่าและฉันมีความสามารถที่จะสร้างชีวิตที่ดีได้ความมั่นใจนี้ไม่ได้มาจากความหลงผิดแต่มาจากการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเราเห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองอย่างบริสุทธิ์ใจคนที่รักตัวเองจะรู้ว่าตัวเองเก่งอะไรและไม่เก่งอะไรแต่จะไม่เอาจุดอ่อนมาลดทอนคุณค่าตัวเองเรารู้ว่าจุดอ่อนคือสิ่งที่เราพัฒนาได้ส่วนจุดแข็งคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจและสามารถนำมาใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตเราความมั่นใจนี้ทำให้เรากล้าตัดสินใจในชีวิตกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆเพราะเชื่อว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเราก็ยังโอเคกับตัวเองและพร้อมจะเรียนรู้เสมอพฤติกรรมและวิถีชีวิตของคนที่รักตัวเองการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมคนที่รักตัวเองจะดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองอย่างดีเพราะเขาเห็นว่าตัวเองมีค่าและสมควรได้รับสิ่งดีการดูแลตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามภายนอกแต่หมายถึงการใส่ใจสุขภาพรับประทานอาหารที่ดีต่อร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอรวมถึงการดูแลสุขภาพใจเช่นให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนคลายความเครียดทำกิจกรรมที่ตัวเองมีความสุขหรือฝึกสมาธิเพื่อความสงบใจสิ่งเหล่านี้เป็นการบอกกับตัวเองทางอ้อมว่าฉันรักและปรารถนาดีกับเธอนะร่างกายและจิตใจของฉันเมื่อเราดูแลตัวเองดีเราก็จะรู้สึกสดชื่นแข็งแรงทั้งทางกายและใจพร้อมรับสิ่งดีในแต่ละวันตั้งขอบเขตที่ดีในการคบหาและความสัมพันธ์การรักตัวเองหมายถึงการไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหรือเอาเปรียบเราได้ง่ายคนที่รักตัวเองจะรู้จักคำว่าขอบเขตในความสัมพันธ์พูดง่ายๆคือต้องรู้ว่าอะไรที่ตนเองยอมรับได้หรือไม่ได้จากผู้อื่นและกล้าที่จะปฏิเสธหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหากจำเป็นคนที่รักตัวเองจะไม่ทนอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกลดคุณค่าหรือถูกละเมิดอย่างต่อเนื่องเราจะเลือกคบคนที่เคารพเราและส่งเสริมเราส่วนคนที่ดึงชีวิตเราลงหรือทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองเราจะเว้นระยะห่างหรือปล่อยเขาไปตามทางของเขาการตั้งขอบเขตเช่นนี้ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่คือการเคารพตัวเองและเมื่อเรารู้จักเคารพตัวเองคนอื่นก็จะเคารพเราและให้เกียรติเช่นกันใช้ชีวิตตามความฝันและคุณค่าของตัวเองคนที่รักตัวเองมักจะกล้าทำตามความฝันหรือเป้าหมายของตัวเองโดยไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างไร้จุดหมายเราจะถามตัวเองเสมอว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการอย่างแท้จริงแล้วพยายามทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการงานหรือความฝันส่วนตัวเพราะเรารู้ว่าเราเกิดมามีคุณค่าและชีวิตของเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะไขว่คว้ามาได้ตัวอย่างเช่นหากเรารักการวาดรูปเราอาจจัดสรรเวลาหลังเลิกงานมาวาดภาพเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือถ้าเราใฝ่ฝันอยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองเราก็กล้าวางแผนและเริ่มลงมือทำมากกว่าจะเอาแต่นั่งฝันแล้วปล่อยให้ความกลัวความล้มเหลวมาหยุดยั้งเราคนที่รักตัวเองจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบของตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตเพียงเพื่อให้ทำให้คนอื่นพอใจหรือทำตามเส้นทางที่สังคมขีดไว้ให้โดยไม่ถามใจตัวเองเลยให้รางวัลและชื่นชมตัวเองเป็นคนที่รักตัวเองจะไม่รอคอยคำชมจากคนอื่นเพียงอย่างเดียวแต่เรารู้จักให้คำชมและรางวัลกับตัวเองเมื่อเราทำสิ่งดีหรือประสบความสำเร็จแม้จะเป็นความสำเร็จเล็กน้อยก็ตามเราจะพูดกับตัวเองว่าเยี่ยมมากเลยนะวันนี้เก่งมากที่อดทนทำงานหนักมาทั้งวันหรืออาจให้รางวัลตัวเองด้วยการพักผ่อนดูหนังเรื่องโปรดหรือซื้อของขวัญเล็กน้อยให้ตัวเองบ้างตามสมควรการทำเช่นนี้เป็นการตอกย้ำความรู้สึกว่าเราชื่นชมและยินดีกับตัวเองไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าเรามีค่าเราเป็นคนแรกที่เห็นคุณค่าในความพยายามและความสำเร็จของตัวเองไม่ทำร้ายตัวเอง
ฟังดูเหมือนชัดเจนแต่หลายครั้งเราทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวคนที่ไม่รักตัวเองอาจทำร้ายตัวเองทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่นการติดสุราการทำงานหักโหมจนร่างกายพังการอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษโดยไม่ยอมออกมาหรือแม้แต่การลงโทษตัวเองด้วยความคิดด้านลบตลอดเวลาในทางกลับกันคนที่รักตัวเองจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องทนทุกข์กับสิ่งเหล่านี้นานเกินไปถ้ารู้ว่าพฤติกรรมไหนกำลังบั่นทอนตัวเองเราจะพยายามแก้ไขมันหรือขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นเช่นหากรู้สึกซึมเศร้าหนักมากเราจะกล้าไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เพราะเราเห็นว่าตัวเราเองสมควรได้รับการเยียวยาและมีชีวิตที่ดีขึ้นการไม่ทำร้ายตัวเองยังหมายถึงการไม่พูดกับตัวเองในทางลบอย่างที่กล่าวไปและไม่ผลักดันตัวเองจนเกินขอบเขตความสุขของตัวเองเช่นทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเพียงเพื่อหวังคำชมเราจะรู้จักสมดุลและไม่ฝืนตัวเองเกินไปโดยสรุปการแสดงออกของการรักตัวเองจะสะท้อนในทุกมิติของชีวิตตั้งแต่ความคิดในหัวจนถึงการกระทำในชีวิตประจำวันคนที่รักตัวเองจะมีออร่าบางอย่างที่คนรอบข้างสัมผัสได้เป็นความมั่นใจในตัวเองแบบสุขุมไม่ใช่ความอวดดีเป็นความเมตตาอ่อนโยนที่มีต่อตนเองและส่งต่อถึงผู้อื่นคุณอาจเคยพบคนประเภทนี้ในชีวิตจริงคนที่ดูสบายใจในแบบที่ตัวเองเป็นมีความสุขกับชีวิตถึงแม้จะไม่ได้เพียบพร้อมไปเสียทุกอย่างคนที่ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจแต่ผู้คนก็อยากเข้าใกล้เพราะอยู่ด้วยแล้วสบายใจคนเหล่านี้มักมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพที่ดีความรักที่งดงามหรือโอกาสก้าวหน้าในชีวิตซึ่งนำเราไปสู่ประเด็นสำคัญต่อไปว่าสิ่งดีที่ชีวิตจะได้รับเมื่อเรารักตัวเองสิ่งดีในที่นี้อาจฟังดูกว้างแต่เราสามารถแจกแจงได้ว่ามีอะไรบ้างที่มักจะเกิดขึ้นหรือเข้ามาในชีวิตของคนที่มีความรักตนเองอย่างเต็มเปี่ยมเมื่อเรารักตัวเองเราจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีในหลายด้านดังต่อไปนี้ความรักและความสัมพันธ์ที่ดีคนที่รักตัวเองมักจะดึงดูดคนดีและความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเข้ามาในชีวิตคุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่มั่นคงในตัวเองและไม่ดูถูกตัวเองจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนที่เหมาะสมเข้ามาเองตรงกันข้ามคนที่ขาดความรักตัวเองมักดึงดูดความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาเข้ามาเช่นไปตกหลุมรักคนที่ไม่เห็นค่าเราหรือมีเพื่อนที่เอาเปรียบเราเพราะลึกเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับคนที่ดีกว่านี้จึงเลือกคนที่สะท้อนความรู้สึกด้านลบของเรามาอยู่รอบตัวแต่เมื่อใดที่เรารักตัวเองเป็นเราจะตั้งมาตรฐานให้กับความรักและความสัมพันธ์ของเราอย่างไม่รู้ตัวเราจะไม่ยอมอยู่กับคนที่ไม่ให้เกียรติหรือทำร้ายเราเพราะเรารู้คุณค่าของตัวเราเองผลก็คือคนที่เข้ามาในชีวิตเราหลังจากนั้นจะเป็นคนที่เคารพเรารักเราอย่างที่เราเป็นและพร้อมเติบโตไปกับเราความสัมพันธ์แบบนี้แหละคือสิ่งดีที่จับต้องได้และสร้างความสุขอย่างยั่งยืนในชีวิตตัวอย่างสถานการณ์เมย์จากเรื่องราวในตอนต้นเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเธอคบกับแฟนเก่าที่ชอบดูถูกเธอต่อว่าเธอในทุกเรื่องตั้งแต่หน้าตาไปจนถึงความสามารถเมย์ทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นเพราะคิดว่าตัวเองคงหาใครที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่เมื่อเมย์เริ่มหันมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเธอตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นั้นช่วงแรกเธอต้องอยู่คนเดียวและเรียนรู้ที่จะเติมเต็มตัวเองแต่ผลลัพธ์ที่ตามมาคือเธอได้พบกับคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตซึ่งมองเห็นคุณค่าในตัวเมย์อย่างที่เธอเป็นเขาให้เกียรติให้กำลังใจและยินดีในความสำเร็จของเธอความรักครั้งใหม่นี้แตกต่างจากครั้งเก่าอย่างสิ้นเชิงเหมือนเมย์เป็นคนละคนทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเมย์เองที่เรียนรู้จะรักตัวเองและไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณค่าของเธอได้อีกโอกาสและความสำเร็จในหน้าที่การงานเมื่อเรารักตัวเองเรามักจะมีความมั่นใจในการแสดงความสามารถของตัวเองและกล้าคว้าโอกาสที่เข้ามามากขึ้นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมักไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่หรือรับความท้าทายเช่นกล้าสมัครงานที่ใฝ่ฝันแม้จะต้องแข่งขันกับใครหลายคน
กล้าเสนอตัวรับโปรเจกต์สำคัญหรือแม้แต่กล้าเปลี่ยนอาชีพไปสู่งานที่ตนเองรักจริงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าและเชื่อว่าตนมีความสามารถที่จะทำมันได้เมื่อความมั่นใจเช่นนี้อยู่ในตัวโอกาสดีๆก็มักจะวิ่งเข้ามาหาอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นคนที่รักตัวเองมักพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพราะอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเลยไม่น่าแปลกที่เขาจะเก่งขึ้นและประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆในสายงานของตัวเองตัวอย่างสถานการณ์นอกจากเรื่องความรักเมย์ยังเคยทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรเจ้านายไม่ค่อยไว้วางใจให้เธอทำงานสำคัญและเธอเองก็ไม่กล้าแสดงความสามารถเต็มที่เพราะกลัวผิดพลาดแต่หลังจากที่เมย์เริ่มสร้างความรักและความเชื่อมั่นในตัวเองเธอเปลี่ยนทัศนคติในการทำงานไปอย่างมากเธอกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมกล้ารับผิดชอบงานใหม่ๆผลคือเจ้านายเริ่มสังเกตเห็นความมุ่งมั่นของเธอและให้โอกาสเธอพิสูจน์ฝีมือมากขึ้นในเวลาไม่นานเมย์ก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและมีโปรเจกต์ท้าทายที่เปิดประตูสู่ความก้าวหน้ารออยู่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่โชคช่วยแต่เป็นเพราะทัศนคติและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นของเมย์ได้ส่งเสริมให้เธอคว้าโอกาสและแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่จนความสำเร็จตามมาในที่สุดความสุขและสุขภาพจิตที่ดีสิ่งดีๆที่หลายครั้งคนมองข้ามก็คือความสงบสุขภายในใจและสุขภาพจิตที่แข็งแรงเมื่อเรารักตัวเองเราจะมีความสุขกับชีวิตประจำวันมากขึ้นเพราะเราไม่มัวแต่จมอยู่กับความคิดลบๆเกี่ยวกับตัวเองเรารู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามีแทนที่จะโฟกัสแต่สิ่งเราขาดเราให้อภัยตัวเองได้เมื่อทำผิดเราไม่แบกความเครียดหรือความโกรธไว้นานสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนี้เองเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ชีวิตด้านอื่นๆดีตามไปด้วยคนที่มีความสุขจากภายในจะมีแรงในการทำสิ่งต่างๆมากกว่ามีความคิดสร้างสรรค์และมีภูมิคุ้มกันทางใจต่อความล้มเหลวหรือปัญหาในชีวิตดีกว่ายิ่งไปกว่านั้นภาวะทางจิตใจที่สงบและเป็นสุขยังส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายด้วยเช่นเครียดน้อยลงนอนหลับดีขึ้นมีพลังงานในใช้ชีวิตมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นสิ่งดีๆที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวตัวอย่างสถานการณ์หลังจากเมลฝึกที่จะรักตัวเองเธอสังเกตว่าตัวเองหัวเราะและยิ้มได้ง่ายขึ้นในอดีตเธอมักตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวลใจแต่ตอนนี้เธอตื่นมาด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ได้เริ่มวันใหม่เธอเลิกวิจารณ์หน้าตาของตัวเองหน้ากระจกทุกเช้าแล้วเปลี่ยนเป็นยิ้มให้กับตัวเองและพูดว่าวันนี้จะเป็นวันดีของฉันแทนความเครียดและอาการซึมเศร้าเบาๆที่เคยมีค่อยๆจางหายไปความสงบใจทำให้เธอมีสมาธิกับการทำงานมีเวลากับงานอดิเรกและดูแลตัวเองจนสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจนเมย์ค้นพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเธอมีชีวิตสมบูรณ์แบบแค่ไหนแต่อยู่ที่มุมมองที่เธอมีต่อตัวเองและชีวิตต่างหากเมื่อเธอรักตัวเองเธอก็สร้างความสุขขึ้นมาได้ในทุกๆวันไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเธอมีเกราะเท้าใจที่แข็งแรงกว่าที่เคยเป็นการได้รับความเคารพและชื่นชมจากคนรอบข้างเมื่อเรามีคุณค่าในสายตาตัวเองเราก็มักจะกลายเป็นคนที่คนอื่นมองว่ามีคุณค่าเช่นกันเรื่องนี้อาจฟังดูเหมือนมายากลแต่เป็นความจริงที่สังเกตได้ในชีวิตคนที่รักตัวเองจะส่งสัญญาณทางพฤติกรรมและภาษากายออกมาว่าฉันเคารพตัวเองเช่นท่าทางการยืนเดินที่มั่นใจการพูดจาที่หนักแน่นแต่ให้เกียรติผู้อื่นสิ่งเหล่านี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเกรงใจและให้เกียรติโดยอัตโนมัติในทางกลับกันหากเราไม่เห็นค่าในตัวเองชอบขอโทษขอโพยตลอดเวลาหรือยอมคนอื่นไปเสียทุกเรื่องคนบางคนโดยเฉพาะคนที่คิดลบหรือชอบเอาเปรียบอาจกลับไม่ให้เกียรติเราและฉวยโอกาสจากความไม่มั่นใจของเราแต่เมื่อเรายืนหยัดในคุณค่าของตัวเองเรากำลังสอนให้คนอื่นรู้จักวิธีปฏิบัติกับเรากำลังบอกโดยในว่าฉันควรได้รับความเคารพนะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนดีก็จะปฏิบัติต่อเราแบบที่เราปฏิบัติต่อตัวเองนั่นเอง ดังคำกล่าวที่ว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อคนรอบข้างคือกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อตัวเอง หากเราให้ความรักและเคารพตัวเองคนอื่นๆก็จะรักและเคารพเรา และนั่นคือสิ่งดีๆอย่างหนึ่งที่มาพร้อมกับการรักตัวเอง สิ่งดีๆอื่นๆตามที่ปรารถนานิยามของสิ่งดีๆนั้นแตกต่างกันไปในแต่ละคนบางคนอาจอยากได้ความรักที่ดีบางคนอยากมีบ้านมีรถมีความสำเร็จทางการเงินหรืออยากได้โอกาสได้เดินทางท่องโลกไม่มีสิ่งไหนผิดทุกคนมีความฝันและความต้องการของตัวเองแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามการเริ่มต้นด้วยความรักตัวเองจะช่วยนำพาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาใกล้เรายิ่งขึ้นคนที่รักตัวเองจะไม่ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งดีๆไม่คิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จหรือความมั่งคั่งเขาจะกล้าฝันและกล้าลงมือทำเพื่อให้ได้ชีวิตที่ต้องการในขณะเดียวกันก็มีความสุขระหว่างทางไปด้วยเพราะรู้วิธีเติมเต็มความสุขให้ชีวิตทุกๆวันผลลัพธ์คือเป้าหมายต่างๆที่วาดหวังไว้ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจริงทีละอย่างคนภายนอกอาจมองว่าเขาดวงดีหรือโชคเข้าข้างที่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาง่ายดายแต่อันที่จริงหัวใจที่แข็งแรงและทัศนคติเชิงบวกต่างหากที่ค่อยๆดึงดูดโอกาสและทรัพยากรเหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ยื่นมือช่วยเหลือข้อมูลข่าวสารที่นำไปสู่โอกาสหรือแรงบันดาลใจใหม่ๆที่พาไปสู่ความสำเร็จเมื่ออ่านมาถึงตรงนี้คุณคงเห็นภาพแล้วว่าสิ่งดีๆที่ว่าไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือเวทมนต์แต่อย่างใดแต่มันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเราปรับมุมมองและพฤติกรรมของตัวเองด้วยความรักตนเองสิ่งดีๆเหล่านี้ครอบคลุมทั้งด้านจิตใจความสัมพันธ์สังคมการงานและความเป็นอยู่โดยรวมของชีวิตเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกมิติที่มนุษย์ปรารถนาเลยทีเดียวทำไมการรักตัวเองถึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไขความลับด้วยหลายมุมมองเรารับรู้กันแล้วว่าการรักตัวเองสามารถนำสิ่งดีๆมาให้มากมายแต่เหตุผลเบื้องหลังคืออะไรทำไมพอเราปรับเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อตัวเองโลกภายนอกถึงดูเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยในส่วนนี้เราจะเจาะลึกถึงกลไกหรือเวทมนต์ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ดังกล่าวผ่านหลายมุมมองทั้งในเชิงจิตวิทยาวิทยาศาสตร์และเชิงแนวคิดพลังงานจิตหรือกฎแรงดึงดูดตลอดจนมุมมองการพัฒนาตนเองในชีวิตจริงมุมมองทางจิตวิทยาพลังแห่งความเชื่อและการมองตนเองทางจิตวิทยามีคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุผลที่คนเราซึ่งรักตัวเองมากขึ้นจะพบเจอสิ่งดีๆมากขึ้นนั่นคือเรื่องของความคิดความเชื่อและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตามหลักการสำคัญประกอบด้วยความคิดเราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนจิตวิทยาการรู้คิดชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเองมีผลอย่างมากต่อการกระทำและการรับรู้โลกของเราหากลึกๆเราเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่าไม่คู่ควรกับความสุขหรือความสำเร็จเราอาจบั่นทอนตัวเองโดยไม่รู้ตัวเช่นไม่กล้ารับโอกาสดีๆเพราะคิดว่าทำไปก็ล้มเหลวไม่ยอมรับคำชมเพราะคิดว่าตัวเองไม่สมควรได้รับหรือปล่อยให้คนอื่นปฏิบัติกับเราแย่ๆเพราะคิดว่าคงต้องยอมไปแต่เมื่อเราเปลี่ยนความเชื่อนั้นด้วยการรักตัวเองเห็นว่าตัวเราดีพอและสมควรได้รับสิ่งดีๆเราจะเริ่มกระทำในทางตรงกันข้ามเราจะเปิดรับโอกาสมากขึ้นกล้าทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเราจะยิ้มรับคำชมและข้อเสนอความช่วยเหลือเพราะเราเชื่อว่าเราคู่ควรกับมันเราจะไม่ทนกับการถูกกระทำแย่ๆเพราะเรารู้ว่าเราไม่สมควรถูกทำร้ายสิ่งเหล่านี้ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตเราเปลี่ยนไปอย่างเป็นรูปธรรมความเชื่อด้านบวกสร้างวงจรพฤติกรรมด้านบวกและนำมาซึ่งผลลัพธ์ด้านบวกในที่สุดคำทำนายที่ตอบสนองตัวเอง
นี่คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ระบุว่าสิ่งที่เราคาดหวังหรือเชื่อว่าจะเกิดมักจะเกิดขึ้นจริงๆด้วยการกระทำของเราเองที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้นอย่างไม่รู้ตัวสมมุติว่าคนหนึ่งเชื่อมั่นว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จในงานเขาก็จะทุ่มเททำงานหนักและมองหาแนวทางแก้ปัญหาอย่างเต็มที่โอกาสที่เขาจะสำเร็จก็สูงขึ้นเรื่อยๆในทางกลับกันถ้าเขาเชื่อว่าตัวเองต้องล้มเหลวแน่ๆเขาอาจทำไปทรงๆไม่เต็มที่หรือบางทีก็เลิกพยายามกลางคันผลสุดท้ายคือล้มเหลวจริงๆอย่างที่เขาคาดกลายเป็นคำทำนายที่ให้เกิดจริงโดยตัวเราเองการรักตัวเองมักมาพร้อมกับความเชื่อว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นได้หรือฉันต้องพบเจอสิ่งที่ดีแน่นอนความเชื่อเหล่านี้จะผลักดันให้เราทำในสิ่งที่ส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นเช่นดูแลตัวเองดีขึ้นเข้าหาคนดีๆมากขึ้นกระตือรือร้นกับงานมากขึ้นสุดท้ายสิ่งดีๆที่เราคาดหวังก็จะเกิดขึ้นจริงตามที่เราเชื่อการรับรู้และมุมมองที่เปลี่ยนไปเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราสนใจหรือหมกมุ่นกับเรื่องอะไรเรามักจะมองเห็นหรือได้ยินเรื่องนั้นบ่อยเป็นพิเศษเช่นเวลาคิดจะซื้อรถรุ่นหนึ่งอยู่ๆก็เห็นรถรุ่นนั้นบนถนนเต็มไปหมดนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เกี่ยวข้องกับระบบการรับรู้ของสมองที่เรียกว่า Reticular Activating System ซึ่งทำหน้าที่กรองข้อมูลให้เราโดยอิงกับสิ่งที่เราสนใจหรือให้ความสำคัญเมื่อเรารักตัวเองมีทัศนคติเชิงบวกและคาดหวังสิ่งดีๆสมองเราจะไวเป็นพิเศษกับสัญญาณหรือโอกาสที่เป็นสิ่งดีๆรอบตัวเราจะมองเห็นช่องทางหรือหนทางแก้ปัญหาที่ตอนเราใจลบมองไม่เห็นเราจะสะดุดตากับข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับชีวิตในขณะที่เมื่อก่อนเราอาจสนใจแต่ข่าวร้ายหรือสิ่งที่มายืนยันความคิดด้านลบของเราสมองเราเหมือน Google ที่ค้นหาในสิ่งที่เราป้อนคำค้นลงไปถ้าเราป้อนคำว่าเรื่องดีๆเราก็จะพบเรื่องดีๆมากขึ้นเรื่อยๆรอบตัวเราในขณะเดียวกันเราก็จะไม่จมอยู่กับเรื่องลบๆนานเกินไปเพราะใจเรามีจุดโฟกัสใหม่ที่สดใสกว่าภาษากายและการสื่อสารที่เปลี่ยนจิตวิทยาสังคมระบุว่าคนรอบข้างมักตอบสนองต่อเราตามวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเองกล่าวคือถ้าเรามีความมั่นใจและเคารพตัวเองเราจะแสดงออกทางสีหน้าท่าทางและคำพูดอย่างหนึ่งซึ่งโดยมากจะทำให้คนอื่นให้เกียรติเราเช่นคนที่รักตัวเองจะมองตาคู่สนทนายืนอย่างสง่าผ่าเผยไม่ห่อไหล่หรือก้มหน้าตลอดเวลาพูดจาชัดเจนในสิ่งที่ตนคิดและรู้สึกสิ่งเหล่านี้ส่งสัญญาณว่าเรามีคุณค่าคนฟังหรือคนที่พบเห็นก็จะสัมผัสได้และมักปฏิบัติต่อเราอย่างให้เกียรติในทางตรงกันข้ามคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมักส่งภาษากายที่แสดงถึงความไม่สำคัญของตัวเองเช่นไม่สบตาปิดท่าทางตัวเองดูตื่นกลัวหรือขาดความเด็ดขาดคนอื่นที่ไม่ดีก็อาจฉวยโอกาสข่มหรือเอาเปรียบซึ่งยิ่งตอกย้ำความคิดลบของเราว่าโลกภายนอกไม่เป็นมิตรดังนั้นมันจึงกลายเป็นวงจรต่อเนื่องกันเมื่อเรารักตัวเองเราทลายวงจรเก่าและสร้างวงจรใหม่ที่เป็นบวกผู้คนรอบข้างตอบสนองเราดีขึ้นเราก็ยิ่งเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นและสิ่งดีๆก็หลั่งไหลเข้ามายิ่งกว่าเดิมมุมมองกฎแรงดึงดูดคุณคือสิ่งที่คุณดึงดูดนอกจากมุมมองเชิงจิตวิทยาแล้วยังมีแนวคิดเชิงจิตวิญญาณและการพัฒนาตนเองที่ได้รับความนิยมมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นคือกฎแรงดึงดูดซึ่งกล่าวโดยสรุปว่าชีวิตเราจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดและรู้สึกอย่างลึกซึ้งเข้ามาราวกับเราส่งพลังงานบางอย่างออกไปสู่จักรวาลและจักรวาลก็ตอบสนองโดยส่งสิ่งที่มีพลังงานความถี่เดียวกันกลับมาหาเราความรู้สึกคือแม่เหล็กดึงดูดตามหลักกฎแรงดึงดูดสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ความคิดแต่คืออารมณ์ความรู้สึกที่เราถือไว้อยู่ในใจทุกวันถ้าใจเราเต็มไปด้วยความรักความรู้สึกมีคุณค่ามีความสุขเราก็เปรียบเหมือนแม่เหล็กที่มีคลื่นความถี่ด้านบวก
ซึ่งจะดึงดูดเหตุการณ์ผู้คนและโอกาสที่อยู่บนคลื่นความถี่เดียวกันเข้ามาในชีวิตพูดง่ายๆคือใจเรามีระดับไหนชีวิตเราจะได้ระดับนั้นหากใจเรามีแต่ความรักเราก็จะเจอเรื่องราวความรักความเมตตาหากใจเรามีแต่ความขาดแคลนและเกลียดชังเราก็มักเจอแต่เรื่องที่สะท้อนความรู้สึกเหล่านั้นการรักตัวเองคือการปรับคลื่นความถี่ของชีวิตคนที่ไม่รักตัวเองมักมีคลื่นพลังงานความรู้สึกในระดับต่ำเช่นมีความกลัวไม่ดีพอกลัวถูกทอดทิ้งมีความเศร้าหรือโกรธตัวเองเกลียดตัวเองความรู้สึกเหล่านี้จะส่งสัญญาณออกไปอย่างต่อเนื่องและดึงดูดเรื่องที่สอดคล้องกับมันเข้ามาเช่นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธในทางกลับกันเมื่อเรารักตัวเองเราเติมความรู้สึกดีๆให้เต็มหัวใจมีทั้งความรักความสุขความสบายใจความหวังสิ่งเหล่านี้เป็นพลังงานด้านบวกที่อยู่ในระดับสูงเหมือนเราเปล่งแสงหรือคลื่นวิทยุที่แจ่มชัดส่งออกไปจักรวาลหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวเราก็จะตอบสนองโดยนำสิ่งที่มีความถี่สูงเช่นกันมาสู่เราอาจมาในรูปของการบังเอิญเจอคนดีๆได้รับข่าวดีที่ไม่คาดฝันหรือแม้แต่โชคลาภทางวัตถุเช่นเงินทองโอกาสทางธุรกิจที่อยู่ๆก็ผ่านเข้ามาพื้นฐานของกฎแรงดึงดูดคือความรักตัวเองโค้ชหรือผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่สอนเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดมักจะพูดตรงกันว่าก่อนที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆที่เราต้องการได้เราต้องเริ่มจากการรู้สึกดีกับตัวเองก่อนเพราะถ้าเรายังไม่รักตัวเองเลยเราก็จะมีแต่พลังงานความขาดแคลนเช่นรู้สึกว่าชีวิตยังไม่สมบูรณ์ยังไม่พอและถ้าเราส่งความรู้สึกไม่พอออกไปเราก็จะได้รับความไม่พอกลับมาอย่างไม่รู้จบดังนั้นการรักตัวเองจึงเป็นรากฐานที่สำคัญของการใช้กฎแรงดูดให้เกิดผลหลายคนที่พยายามจะดึงดูดความรักดีๆเข้ามาแต่ทำไมเจอแต่คนไม่ดีก็เพราะลึกๆแล้วพวกเขาอาจยังไม่ได้รักตัวเองมากพอที่จะเชื่อว่าตัวเองสมควรได้ความรักดีๆเมื่อได้เรียนรู้จะรักและเคารพตัวเองความรู้สึกภายในเปลี่ยนจึงเริ่มดึงดูดคนรูปแบบใหม่ๆเข้ามาซึ่งก็คือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเขาสะท้อนกับความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเองหรือคนที่อยากดึงดูดความมั่งคั่งหากยังคิดลบว่าตัวเองคงรวยยากไม่มีทางประกอบกับรู้สึกอิจฉาคนรวยหรือคิดว่าคนรวยคือคนไม่ดีพลังงานด้านลบนี้ก็ขัดขวางทรัพย์สินเงินทองไม่ให้เข้ามาใกล้แต่ถ้าเปลี่ยนมารักตัวเองเห็นว่าตัวเองก็มีความสามารถและสมควรที่จะมีชีวิตที่สะดวกสบายความรู้สึกขาดแคลนจะกลายเป็นความรู้สึกสมบูรณ์และนั่นแหละถึงจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นการเปลี่ยนที่ตัวเราบางคนอาจฟังดูแนวคิดนี้แล้วคิดว่าเป็นเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติแต่หากพิจารณาดีๆจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับหลักจิตวิทยาที่กล่าวมาข้างต้นเราไม่ได้เพียงแต่นั่งจินตนาการขอในสิ่งที่อยากได้แล้วมันก็เสกมาเองหากแต่เมื่อเราปรับใจให้เป็นบวกเราจะเริ่มลงมือทำสิ่งที่พาเราไปใกล้ความฝันมากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติอีกทั้งมีความไวต่อโอกาสรอบตัวเพราะใจไม่หม่นหมองทำให้ไขว่คว้าได้ทันและเพราะเราแผ่ความรู้สึกดีคนรอบข้างก็เต็มใจช่วยเหลือหรือสนับสนุนเราทุกอย่างจึงดูลื่นไหลจนคล้ายกับมีโชคช่วยจริงๆแล้วโชคนั้นเราสร้างเองผ่านพลังงานความคิดและการกระทำที่เปลี่ยนไปของเรานั่นเองมุมมองการพัฒนาตนเองในชีวิตจริงทำดีต่อตัวเองชีวิตก็ดีตามมุมมองนี้ไม่ซับซ้อนเป็นเหตุเป็นผลตรงไปตรงมานั่นคือเมื่อเรารักตัวเองเราจะทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเองและสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นเป็นผลของการกระทำนั้นนี่อาจฟังดูเหมือนสามัญสำนึกง่ายๆแต่บางทีเราอาจลืมไปว่าหลายสิ่งในชีวิตเรานี่แหละที่เป็นผู้เลือกและลงมือทำซึ่งมาจากทัศนคติที่เรามีต่อตัวเองเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองคนที่รักตัวเองจะตัดสินใจเลือกสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับชีวิตยกตัวอย่างเช่นด้านสุขภาพเขาจะเลือกกินอาหารที่ดีต่อร่างกายไม่ปล่อยตัวตามใจปากจนเกิดโรคภัย
เลือกออกกำลังกายแม้อาจจะเหนื่อยบ้างเพราะรู้ว่าอนาคตสุขภาพจะดีด้านความสัมพันธ์เขาจะเลือกคบคนที่ส่งเสริมและหลีกเลี่ยงคนที่บั่นทอนด้านการงานเขาจะเลือกทำงานที่ตนเองถนัดหรือมีความสุขที่จะทำและกล้าวางแผนอาชีพของตัวเองไม่ปล่อยชีวิตให้ติดอยู่กับงานที่ทำร้ายจิตใจตลอดไปการเลือกสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนเราหันพวงมาลัยชีวิตไปในทิศทางที่ดีเมื่อเลือกทางดีผลลัพธ์ที่รออยู่ปลายทางก็ย่อมดีตามเป็นธรรมดาลงมือพัฒนาตัวเองความรักตัวเองทำให้เกิดความคิดอยากพัฒนาตัวเองไม่ใช่เพราะรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอแต่เพราะเราอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ตัวเราเองต่างหากเปรียบเหมือนพ่อแม่ที่สนับสนุนให้ลูกเรียนรู้หรือฝึกทักษะใหม่ๆก็เพื่ออนาคตของลูกจะได้สดใสคนที่รักตัวเองก็จะสนับสนุนตัวเองในลักษณะเดียวกันเช่นลงเรียนคอร์สเสริมทักษะเพื่อเพิ่มพูนความสามารถในการทำงานอ่านหนังสือดีๆเพื่อพัฒนาความคิดใช้เวลาฝึกฝนงานอดิเรกที่รักจนชำนาญการกระทำเหล่านี้อาจไม่ได้ให้ผลทันทีวันพรุ่งนี้แต่ในระยะยาวมันจะเปลี่ยนชีวิตเราไปอย่างมากคนที่ขยันพัฒนาตัวเองวันละนิดสุดท้ายเขาจะไปได้ไกลกว่าคนที่หยุดอยู่กับที่นี่คือสิ่งดีที่เกิดขึ้นเป็นผลของการลงแรงรักตัวเองในรูปแบบการเรียนรู้และพัฒนาตนมีวินัยและความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองเมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริงเราจะหยุดพึ่งพิงโชคชะตาหรือรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือไปเสียทุกเรื่องเราจะลุกขึ้นมาเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะเราอยากให้ชีวิตเราไปในทางที่ดีเราจึงยอมเหนื่อยยอมมีวินัยกับตัวเองในเรื่องที่จำเป็นเช่นวินัยในการบริหารงานวินัยในการทำงานให้สำเร็จวินัยในการดูแลบ้านช่องที่อยู่อาศัยให้เป็นระเบียบสะอาดสะอ้านความมีวินัยและรับผิดชอบนี้เองที่สร้างความก้าวหน้าอย่างมั่นคงให้ชีวิตลองคิดถึงคนที่ไม่รักตัวเองปล่อยชีวิตตามยถากรรมวันๆใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไม่ดูแลงานการให้ดีไม่สนใจดูแลบ้านเรือนหรือทรัพย์สินของตัวเองชีวิตเขาก็มักจะวุ่นวายสับสนสูญเสียโอกาสหรือเกิดปัญหาการเงินตามมาตรงข้ามกับคนรักตัวเองที่ดูแลชีวิตเหมือนสวนออกไม้ไม่ช้าไม่นานสวนแห่งนั้นก็จะออกดอกงดงามให้ชื่นใจเข้าหาคนและสถานที่ที่ดีด้วยความรักตัวเองเรามักจะเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมเราเช่นเลือกมีเพื่อนที่พากันไปในทางสร้างสรรค์เลือกอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยและให้พลังบวกหากสภาพแวดล้อมปัจจุบันเป็นพิษเราจะหาทางย้ายหรือปรับเปลี่ยนเช่นเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนหางานใหม่ที่บรรยากาศดีขึ้นหรืออย่างน้อยก็จัดมุมเล็กๆในบ้านของเราให้สงบสวยงามเป็นที่ชาร์จพลังใจสิ่งแวดล้อมที่ดีจะหล่อล้อมเราไปในทางที่ดีเช่นหากเราคบหากับคนที่ชอบทำกิจกรรมอาสาช่วยเหลือสังคมเราก็จะได้รับแรงบันดาลใจและกลายเป็นคนที่มีน้ำใจต่อผู้อื่นมากขึ้นซึ่งนั่นก็คือเป็นสิ่งดีๆที่เติมเข้ามาในตัวเราและมิตรภาพดีๆเหล่านี้ก็อาจพาไปสู่โอกาสอื่นๆในชีวิตด้วยเช่นกันได้รับผลจากการกระทำของตัวเองในทางพุทธศาสนาและปรัชญาตะวันออกจะมีแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรมที่คล้ายกับคำพูดว่าหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นเมื่อเรารักตัวเองเราก็ย่อมทำกรรมดีต่อชีวิตตัวเองเป็นส่วนใหญ่ทำความคิดดีพูดดีทำดีต่อตนเองและมักเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยเพราะใจเรามีความรักมากขึ้นกรรมดีเหล่านี้ย่อมนำมาซึ่งผลดีในชีวิตไม่ช้าก็เร็วบางคนอาจเรียกผลนี้เป็นบุญด้วยซ้ำเช่นบุญจากการที่เราดูแลพ่อแม่หรือดูแลตัวเองให้ดีก็ส่งผลให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ามีคนเมตตาช่วยเหลือจะเห็นได้ว่าทั้ง3มุมมองนี้ไม่ว่าจะจากจิตวิทยากฎแรงดึงดูดหรือการพัฒนาตนเองล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าต้นทางของสิ่งดีๆในชีวิตคือใจของเราเองเมื่อใจเราเปลี่ยนโลกของเราก็เปลี่ยนตามและการรักตัวเองคือหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางใจที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งที่มนุษย์สามารถทำได้
มันเป็นเหมือนจุดสวิตช์ที่เปิดไฟจากภายในส่งผลให้ชีวิตภายนอกสว่างไสวตามไปด้วยวิธีดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเริ่มต้นที่ตัวเรา เมื่อได้ทราบทั้งความหมายและเหตุผลกันอย่างละเอียดแล้วคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้คือแล้วเราจะเริ่มต้นรักตัวเองและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างไรเพราะการเข้าใจแนวคิดกับการลงมือทำจริงอาจต่างกันขั้นตอนต่อไปนี้คือข้อแนะนำและแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นและพร้อมเปิดประตูต้อนรับสิ่งดีๆที่คุณคู่ควรฝึกการพูดและคิดกับตัวเองในทางบวกอย่างที่กล่าวไว้ว่าเสียงในหัวของเราเป็นตัวกำหนดความรู้สึกอย่างมากลองสังเกตบทสนทนาภายในใจของตัวเองในแต่ละวันหากจับได้ว่าตัวเองกำลังว่าร้ายหรือดูถูกตัวเองให้หยุดและเปลี่ยนเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ทันทีอาจเริ่มจากประโยคง่ายๆเช่นฉันทำได้ดีแล้วฉันภูมิใจที่วันนี้ฉันพยายามเต็มที่หรือแม้แต่ฉันรักตัวเองนะอาจฟังดูแปลกในตอนแรกแต่การย้ำเตือนตัวเองแบบนี้เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้เห็นคุณค่าตัวเองขึ้นทีละน้อยจงเชื่อในพลังของคำพูดลองท่องหรือเขียนคำพูดดีๆถึงตัวเองทุกวันแล้วสังเกตว่าความรู้สึกที่มีต่อตัวเองดีขึ้นเพียงใดดูแลตัวเองเหมือนดูแลคนที่เรารักเทคนิคหนึ่งคือให้ลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนที่เรารักมากเราอยากดูแลเขายังไงแล้วนำมาใช้กับตัวเองเช่นถ้าเรารักลูกหรือเพื่อนสนิทเราคงไม่อยากให้เขากินอาหารขยะทุกมื้อเราก็จะชวนเขากินของที่มีประโยชน์งั้นกับตัวเราเองก็เหมือนกันหันมากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพให้มากขึ้นถ้าเรารักคนคนหนึ่งเราอยากให้เขาพักผ่อนเพียงพอกับตัวเองก็ต้องบังคับให้ตัวเองเข้านอนให้พออย่าหักโหมงานจนล้มป่วยถ้าเรารักใครเราจะไม่ปล่อยให้เขาเครียดคนเดียวกับตัวเองก็ต้องรู้จักหาทางคลายเครียดออกไปเที่ยวบ้างหาเพื่อนคุยหรือทำสมาธิการใช้มุมมองนี้จะช่วยให้เราแยกแยะออกว่าที่ผ่านมาบางเรื่องเราละเลยตัวเองเกินไปหรือเปล่าแล้วปรับปรุงเสียใหม่ให้ชีวิตเรามีวินัยในการดูแลตัวเองเหมือนกับที่เราดูแลคนที่เราห่วงใยเขียนบันทึกหรือจดหมายรักถึงตัวเองการเขียนเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยเยียวยาและพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวเองได้ดีลองใช้เวลาสักสัปดาห์ละครั้งหรือบ่อยเท่าที่ต้องการเขียนความรู้สึกของคุณใส่กระดาษหรือสมุดบันทึกเขียนระบายสิ่งที่คุณไม่สบายใจจากนั้นเขียนให้กำลังใจตัวเองเหมือนเขียนถึงเพื่อนคนหนึ่งคุณอาจเขียนจดหมายถึงตัวคุณเวอร์ชั่นเด็กๆที่อยู่ข้างในบอกเขาว่าเขาเก่งแล้วไม่ต้องกลัวหรือเขียนถึงตัวเองในวันนี้ว่าคุณภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไรบ้างการเขียนช่วยให้ความคิดเราเป็นรูปธรรมและเราจะได้ทบทวนเข้าใจตัวเองมากขึ้นที่สำคัญมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะสื่อสารกับตัวเราด้วยความปรารถนาดีนานวันเข้าจะช่วยเสริมสร้างความรักความเห็นใจที่มีต่อตัวเองยิ่งขึ้นตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำแล้วชีวิตเราดีขึ้นและลงมือทำการรักตัวเองไม่ใช่แค่การมองตนเองในกระจกแล้วบอกรักแต่ยังรวมถึงการลงมือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราแม้จะเล็กน้อยก็ตามลองตั้งเป้าว่าเดือนนี้ฉันจะนอนให้ได้คืนละอย่างน้อย7 ชั่วโมงหรือฉันจะออกกำลังกายสัปดาห์ละ3 วันหรือฉันจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเดือนละเล่มแล้วทำให้ได้การทำตามที่ตั้งใจไว้เพื่อดูแลตัวเองหรือพัฒนาตัวเองจะสร้างความรู้สึกเชิงบวกอย่างมากเราจะรู้สึกภูมิใจและเคารพตัวเองมากขึ้นเพราะเราได้ให้สิ่งดีๆกับตัวเองจริงๆไม่ใช่แค่คิดหรือพูดซึ่งความรู้สึกนี้เองจะหล่อเลี้ยงความรักตัวเองให้เข้มแข็งและมั่นคงยิ่งขึ้นเรียนรู้ที่จะปฏิเสธและออกจากสิ่งที่ไม่ดีนี่อาจเป็นส่วนที่ยากแต่สำคัญนั่นคือการกล้าปฏิเสธหรือออกห่างจากคนหรือสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองหากมีใครบางคนชอบดูถูกหรือทำร้ายจิตใจเรา
พูดคุยอย่างเปิดใจและหากเขาไม่ปรับปรุงเราต้องกล้าที่จะรักษาระยะห่างหรือถ้างานปัจจุบันบั่นทอนสุขภาพจิตเรามากลองมองหาโอกาสใหม่ๆหรือคุยกับหัวหน้าถึงทางแก้อย่าลืมว่าไม่มีใครจะปกป้องเราได้ดีเท่าตัวเราเองการเดินออกจากสิ่งแย่ๆไม่ใช่การทำร้ายใครแต่เป็นการปกป้องหัวใจของเราซึ่งเป็นหัวใจเดียวที่เราต้องอยู่ด้วยไปชั่วชีวิตเมื่อเราตัดสิ่งลบออกได้ชีวิตก็มีพื้นที่ว่างให้สิ่งดีๆเข้ามาเติมแทนห้อมล้อมตัวเองด้วยสิ่งแวดล้อมเชิงบวกพยายามใช้เวลาอยู่กับคนที่สนับสนุนและปรารถนาดีต่อเราเลือกเสพสื่อหรือคอนเทนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจและให้กำลังใจหลีกเลี่ยงการหมกมุ่นกับข่าวหรือโซเชียลมีเดียที่ทำให้รู้สึกแย่กับตัวเองเช่นเห็นคนอื่นในโลกออนไลน์แล้วเอามาเปรียบเทียบจนทุกข์ใจสภาพแวดล้อมมีบทบาทอย่างมากในการหล่อหลอมความคิดและอารมณ์ของเราถ้าอยากดึงดูดสิ่งดีๆก็ต้องสร้างสนามพลังรอบตัวเราให้เป็นบวกก่อนคิดเสียว่าตัวเราเป็นผลรวมของสิ่งที่เราเสพและคนที่เราคบหาดังนั้นเลือกสิ่งที่ดีและคนที่ดีชีวิตเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีฝึกความกตัญญูรู้คุณและมองโลกในแง่ดีการมีทัศนคติเชิงบวกเป็นทั้งผลลัพธ์และเป็นตัวช่วยในการรักตัวเองเทคนิคง่ายๆที่ทรงพลังคือการฝึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีลองเขียนหรือคิดทุกวันว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกซาบซึ้งใจอาจเป็นเรื่องเล็กๆเช่นขอบคุณที่ร่างกายยังแข็งแรงขอบคุณที่มีเพื่อนที่โทรมาถามไถ่การฝึกเช่นนี้จะทำให้เราโฟกัสกับด้านบวกของชีวิตมากขึ้นและรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าและน่าอยู่การเห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัวก็จะช่วยสะท้อนกลับมาที่การเห็นคุณค่าในตัวเราเองเมื่อใจเราอิ่มเอิบด้วยความรู้สึกขอบคุณและมองโลกในแง่ดีเราจะยิ่งดึงดูดประสบการณ์ดีๆเข้ามาต่อเนื่องเพราะเราจะสามารถมองเห็นข้อดีหรือโอกาสแม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายความสุขจะไม่หนีหายไปไหนเพราะเราเป็นฝ่ายสร้างมันขึ้นมาได้ทุกวันเมตตาตัวเองเมื่อทำไม่ได้ดั่งใจสุดท้ายนี้อยากย้ำว่าในการเดินทางสู่การรักตัวเองและการดึงดูดสิ่งดีๆนั้นไม่ได้ราบเรียบไร้อุปสรรคเสมอไปอาจมีวันที่คุณเผลอกลับไปคิดลบหรือทำพลาดในเรื่องที่ตั้งใจไว้ในวันที่รู้สึกผิดหวังในตัวเองนั่นเป็นช่วงที่สำคัญมากที่คุณจะต้องปฏิบัติต่อตัวคุณที่ล้มลงอย่างอ่อนโยนให้คิดเสียว่าเรากำลังปลอบโยนเด็กน้อยในตัวเราที่กำลังร้องไห้บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะครั้งหน้ามาลองใหม่เราเข้าใจเธอนะการให้อภัยและเมตตาต่อตัวเองในยามผิดหวังคือหัวใจของการรักตัวเองอย่างแท้จริงมันง่ายมากที่เราจะกลับไปวางวนเดิมคือซ้ำเติมตัวเองแต่ครั้งนี้ขอให้ลองทำสิ่งที่ต่างออกไปคือกอดตัวเองทางความรู้สึกและบอกว่าจะไม่ทิ้งตัวเองไปไหนเมื่อผ่านช่วงเวลานั้นไปได้คุณจะยิ่งเคารพรักตัวเองมากขึ้นและพร้อมเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้โดยไม่ย่อท้อแนวทางทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นคุณสามารถเลือกปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตและความชอบของตัวเองไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องทำทุกข้อพร้อมกันหัวใจสำคัญคือการตั้งเจตนาที่จะรักตัวเองและเชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆเมื่อมีเจตนาและความเชื่อดังกล่าวแล้วการกระทำดีๆต่อชีวิตตัวเองจะค่อยๆตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติสิ่งสำคัญคือทำอย่างสม่ำเสมอและจริงใจต่อความรู้สึกของตัวเองบทสรุปส่งท้ายเริ่มรักตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วสิ่งดีๆจะตามมาเรื่องราวของเมย์ที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นใกล้จะถึงบทสรุปแล้วหลังจากที่เมย์ได้นำคำแนะนำต่างๆมาปรับใช้กับชีวิตเธอพบว่าตัวเองค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนอย่างชัดเจนเมย์รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่กล้าออกจากความสัมพันธ์แย่ๆและกล้าทำตามความฝันตัวเองเธอดูแลสุขภาพออกกำลังกายจนร่างกายแข็งแรงขึ้นและใจแจ่มใสมากขึ้นผู้คนรอบข้างสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้เพื่อนๆบอกว่าเธอยิ้มเก่งขึ้นดูสวยขึ้นทั้งที่ก็เป็นคนเดิมส่วนที่ทำงานเมย์ทำผลงานได้ดีจนได้รับคำชมและมีโอกาสเติบโตในสายงานอย่างไม่น่าเชื่อที่สำคัญที่สุด
เมย์รู้สึกสงบและมีความสงบกับชีวิตแม้จะยังมีเรื่องให้แก้ไขหรือปัญหาเข้ามาบ้างเป็นครั้งคราวแต่เธอก็ไม่หวั่นไหวเหมือนเดิมแล้วเธอกลายเป็นคนใหม่ที่รักตัวเองและโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะรักเธอตอบเรื่องของเมย์สะท้อนความจริงที่ว่าประโยคยิ่งรักตัวเองยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ได้เป็นแค่คำพูดลอยๆแต่มันคือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองการรักตัวเองเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขและความสำเร็จลงในจิตใจเมื่อเราดูแลรดน้ำเมล็ดพันธุ์นั้นทุกวันด้วยความคิดและการกระทำดีๆต่อตัวเองเมล็ดพันธุ์นั้นจะค่อยๆเติบโตเป็นต้นไม้แห่งชีวิตที่ออกดอกออกผลเป็นความรักความสุขสุขภาพที่ดีความสัมพันธ์ที่งดงามและความสำเร็จสุดท้ายนี้อยากชวนผู้อ่านทุกคนลองหันมาสำรวจหัวใจตัวเองดูว่าเราได้ให้ความรักกับตัวเองเพียงพอหรือยังถ้ายังบางทีนี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเริ่มต้นไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะผ่านอะไรมาก็ตามเราสมควรได้รับความรักและสิ่งดีๆในชีวิตเสมอและคนแรกที่เราควรมอบความรักนั้นให้ก็คือตัวเราเองนี่แหละเริ่มตั้งแต่เรื่องเล็กๆในวันนี้เช่นการพูดดีกับตัวเองการไม่โทษตัวเองอย่างรุนแรงหรือให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนแล้วคุณจะค่อยๆสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเชื่อเถอะว่าเมื่อคุณรักตัวเองอย่างแท้จริงคุณจะเปล่งประกายจากภายในคนรอบข้างจะรับรู้ได้และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณโดยแทบไม่ต้องร้องเรียกชีวิตจะประหลาดใจคุณด้วยเหตุการณ์และโอกาสที่งดงามซึ่งสอดคล้องกับความรักและพลังบวกที่คุณมีให้กับตัวเองจงออกเดินทางบนเส้นทางแห่งความรักตนเองนี้ด้วยความมุ่งมั่นและอ่อนโยนกับตัวเองไม่ต้องรีบร้อนเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละหน่อยแต่มั่นคงแล้วสักวันคุณจะหันกลับมามองและยิ้มให้กับตัวเองว่าดีแล้วที่วันนั้นเราเริ่มรักตัวเองมากขึ้นจริงๆและนี่คือชีวิตที่เราคู่ควรเริ่มต้นวันนี้โอบกอดตัวเองไว้และบอกกับตัวเองว่าฉันรักเธอนะแล้วสิ่งดีๆทั้งหลายจะทยอยกันเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณอย่างน่ามหัศจรรย์สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ